ต้นกำเนิดของผู้คนในห้วงการอันยาวนานก่อนที่แผ่นดินอีสานจะมีเมืองมีหมู่บ้านที่นี่คือดินแดนกว้างใหญ่ของธรรมชาติผืนป่าอันอุดมลำน้ำที่คดเคี้ยวและทุ่งกว้างที่ทอดยาวสุดสายตาที่นี่เองคือเวทีแรกที่ผู้คนกลุ่มแรกๆได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานและทิ้งร่องรอยไว้ให้เราได้ค้นพบและเล่าเรื่องนักโบราณคดีได้พบเครื่องมือหินกระเทาะขวานหินขัดและเศษภาชนะดินเผาสิ่งเล็กๆเหล่านี้ไม่เพียงเป็นวัตถุเก่าแก่แต่คือหลักฐานว่าผู้คนเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่รอดบนผืนดินที่ท้าทายนี้พวกเขาเป็นนักล่านักเก็บของป่าและค่อยๆกลายเป็นชาวนาเมื่อเรียนรู้การปลูกข้าวการเก็บเมล็ดพันธุ์และการเลี้ยงสัตว์ต้นกำเนิดของผู้คนไม่ได้เกิดจากชนเผ่าเดียวไม่ได้มาจากสายเลือดเดียวแต่เกิดจากการเดินทางและการผสมผสานบางกลุ่มอพยพจากดินแดนไกลโพ้นบางกลุ่มเป็นชาวพื้นถิ่นที่อยู่มาเนิ่นนานพวกเขามาพบกันเรียนรู้ที่จะปรับตัวและอยู่ร่วมกันชาวกุยหรือสวยผู้เชี่ยวชาญเรื่องการเลี้ยงช้างกลายเป็นหนึ่งในเผ่าพื้นถิ่นสำคัญขณะที่ชาวเขมรโบราณได้สร้างร่องรอยของอารยธรรมขอมทั้งปราสาทหินและพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ต่อมาชาวลาวจากล้านช้างได้เดินทางข้ามลำน้ำโขงนำเอาภาษาดนตรีและวัฒนธรรมที่งดงามมาสู่แผ่นดินนี้และยังมีกลุ่มเยอะและชนพื้นเมืองอื่นๆที่ต่างนำเสน่ห์และภูมิปัญญามารวมไว้บนผืนแผ่นดินเดียวกันทุกเผ่าพันธุ์ทุกวัฒนธรรมคือเส้นใยที่ถักทอร่วมกันกลายเป็นผืนผ้าของสังคมอีสานที่มีสีสันหลากหลายและงดงามรากเหง้าของผู้คนที่นี่จึงไม่ได้มีคำตอบเพียงหนึ่งเดียวแต่มาจากความหลากหลายที่ค่อยๆหลอมรวมจนกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นต้นกำเนิดของผู้คนสะท้อนให้เราเห็นว่าทุกชีวิตทุกเผ่าพันธุ์ต่างมีส่วนร่วมในการสร้างดินแดนนี้ตั้งแต่การไถนาแรกบนผืนน้ำท่วมถึงการสลักหินก้อนแรกเป็นศาสนสถานจนถึงเสียงเพลงและพิธีกรรมที่ยังคงสืบทอดมาจนถึงวันนี้นี่คือเรื่องราวของต้นกำเนิดไม่ใช่จุดเริ่มต้นของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่คือบทกวีของการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์ธรรมชาติและเวลาเมื่อเรามองย้อนกลับไปเราจะเห็นว่ารากเหง้าแท้จริงของแผ่นดินนี้คือการหลอมรวมของผู้คนจากความแตกต่างกลายเป็นหนึ่งเดียวและนี่คือต้นกำเนิดของผู้คนตอนศรีสะเกษในยุคอารยธรรมขอมเมื่อเราย้อนเวลากลับไปหลายพันปีก่อนดินแดนที่เรารู้จักในนามศรีสะเกษยังไม่ใช่จังหวัดยังไม่ใช่เมืองแต่เป็นส่วนหนึ่งของโลกอันกว้างใหญ่ของอารยธรรมขอมที่นี่คือพื้นแผ่นดินที่เคยส่องสว่างด้วยอำนาจแห่งศาสนาศิลปะและความศรัทธาอารยธรรมขอมหรือที่เรารู้จักกันในชื่ออารยธรรมเขมรโบราณมิได้เพียงสร้างปราสาทหินแต่ยังสร้างโลกทัศน์ใหม่ที่หล่อเลี้ยงผู้คนมาหลายร้อยปีในพงศาวดารแห่งแผ่นดินศรีสะเกษคือส่วนหนึ่งของอาณาจักรขอมที่รุ่งเรืองที่สุดราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18 เมื่อพระนครคือศูนย์กลางจักรวาลและเส้นทางแห่งศาสนาศิลปะและการค้าได้ทอดยาวมาถึงที่นี่แม่น้ำมูลและเส้นทางธรรมชาติกลายเป็นสายเลือดของอารยธรรมเชื่อมโยงหมู่บ้านเล็กๆเข้ากับนครวัดนครธมจนกลายเป็นเครือข่ายเดียวกัน
ในโลกแห่งอำนาจและความศรัทธาร่องรอยอารยธรรมขอมในศรีสะเกษยังคงอยู่ในรูปของปราสาทหินหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นปราสาทสะกำแพงใหญ่ที่เคยเป็นศาสนสถานสำคัญในสมัยนั้นหรือปราสาทสะกำแพงน้อยที่บอกเล่าถึงความศรัทธาอันยิ่งใหญ่ของผู้คนแต่ละก้อนหินที่ถูกสลักมิใช่เพียงศิลปะแต่คือสัญลักษณ์แห่งความเชื่อที่ผูกพันกับเทพเจ้าศาสนาและพิธีกรรมความศักดิ์สิทธิ์มิได้อยู่เพียงในรูปทรงแต่มันฝังอยู่ในหัวใจของผู้คนที่น้อมศรัทธาในยุคนั้นชาวศรีสะเกษคือผู้คนที่ใช้ชีวิตท่ามกลางสองโลกโลกแห่งธรรมชาติทุ่งนาผืนป่าและลำน้ำกับโลกแห่งศรัทธาปราสาทศาสนาพราหมณ์พุทธและพิธีกรรมพวกเขาเรียนรู้ที่จะเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่อาณาจักรที่สร้างปราสาทสูงเสียดฟ้าเพื่อสื่อสารกับเทพเจ้าและแสดงถึงอำนาจอันไร้ขอบเขตของกษัตริย์วิถีชีวิตของผู้คนในยุคอารยธรรมขอมยังสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนกับธรรมชาติคูน้ำรอบปราสาทไม่ได้เป็นเพียงสิ่งก่อสร้างแต่คือสัญลักษณ์ของจักรวาลสายน้ำคือมหาสมุทรตัวปราสาทคือเขาพระสุเมนและทุกสิ่งคือการจำลองจักรวาลไว้บนแผ่นดินแม้เวลาจะล่วงเลยแต่ร่องรอยเหล่านี้ยังไม่เลือนหายชื่อหมู่บ้านภาษาศิลปะและประเพณียังคงมีเค้าลางของอารยธรรมขอมผสมผสานอยู่ในชีวิตของชาวศรีสะเกษจนถึงปัจจุบันพิธีกรรมบางอย่างเครื่องแต่งกายบางแบบแม้กระทั่งเสียงดนตรียังสะท้อนเงาของอดีตราวกับก้องกังวานอยู่ในสายลมอารยธรรมขอมมิใช่เพียงตำนานเก่าแก่แต่มันคือชั้นรากลึกของความทรงจำที่ยังคงอยู่ในผืนแผ่นดินและผู้คนทำให้ศรีสะเกษจึงไม่ใช่เพียงเมืองหนึ่งในภาคอีสานแต่คือสมรภูมิทางวัฒนธรรมที่บรรพชนได้สืบทอดไว้เมื่อเรามองไปยังซากปราสาทหินเราไม่ได้เห็นเพียงก้อนหินที่เหลืออยู่แต่เราเห็นร่องรอยของชีวิตศรัทธาและอารยธรรมที่ครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่นี่คือเรื่องราวของศรีสะเกษในยุคอารยธรรมขอมเรื่องราวที่สอนให้เรารู้ว่าความรุ่งเรืองของมนุษย์แม้จะเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาแต่สิ่งที่คงอยู่เสมอคือรากเหง้าและวัฒนธรรมที่ยังคงสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันตอนยุคเปลี่ยนผ่านจากขอมสู่ลาวและสยามบนผืนแผ่นดินแห่งนี้ร่องรอยของอารยธรรมขอมยังคงปรากฏให้เห็นอย่างเงียบงันปราสาทหินที่ตั้งตระหง่านกลางป่าเขาคือพยานแห่งการเวลาที่บอกเล่าความรุ่งเรืองในอดีตแต่กงล้อแห่งประวัติศาสตร์ไม่เคยหยุดนิ่งเมื่อพลังอำนาจของอาณาจักรขอมเริ่มโรยราการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาเสียงลมพัดผ่านทุ่งกว้างนำพาผู้คนจากทิศเหนือและลุ่มน้ำโขงลงมาสู่ดินแดนนี้พวกเขาคือชาวลาวผู้สืบเชื้อสายจากอาณาจักรล้านช้างผู้แบกเอาวัฒนธรรมภาษาและความเชื่อมาด้วยหมู่บ้านเล็กๆจึงค่อยๆก่อตัวขึ้นตามลำน้ำมูลและน้ำโขงวิถีชีวิตแบบเกษตรกรรมกลับมามีบทบาทเด่นชัดอีกครั้งทุ่งนาเขียวขจีแทนที่ป่ารกฉัตรเสียงแคนและเสียงกลองสะบัดชัยแทนที่เสียงสั่งและพิธีบูชายันในวิหารหินแต่การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นอย่างฉับพลันมันคือการผสมผสานระหว่างชาวขอมที่ยังคงตั้งถิ่นฐานอยู่กับผู้คนลาวที่หลั่งไหลเข้ามาในวัดไม้และศาลาเล็กๆเราจะเห็นร่องรอยของศิลปะที่ผสมกันพระพุทธรูปปางขลอมยังคงตั้งอยู่เคียงคู่กับสถาปัตยกรรมแบบล้านช้างบทสวดบางท่อนยังคงใช้ภาษาเขมรโบราณ
แต่ทำนองเพลงสวดกลับขับขานในสำเนียงลาวแล้วเมื่อการเวลาผ่านไปแผ่นดินอีสานรวมทั้งศรีสะเกษก็ได้กลายเป็นพื้นที่ชายขอบของความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองพลังใหม่ที่กำลังก่อตัวขึ้นทางตะวันตกคืออาณาจักรสยามด้วยการขยายอำนาจและความสัมพันธ์เชิงบรรณาการชุมชนลาวในแถบนี้ค่อยๆเข้าสู่ร่มเงาของสยามผู้นำท้องถิ่นได้รับการแต่งตั้งเพื่อคุมคนคุมพื้นที่และเชื่อมโยงผู้คนเข้ากับโครงสร้างการปกครองใหม่นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญจากดินแดนที่เคยเป็นหัวใจของขอมโบราณกลายเป็นบ้านใหม่ของชาวลาวและในที่สุดก็ถูกรวมเข้ากับสยามแต่แม้เวลาจะหมุนเวียนไม่หยุดยั้งรากเหง้าเหล่านั้นกลับไม่สูญหายทุกก้าวของผู้คนยังคงสะท้อนให้เห็นถึงการผสมผสานในภาษาในวัฒนธรรมและในประเพณีที่ยังคงดำเนินมาจนถึงปัจจุบันดังนั้นศรีสะเกษในยุคเปลี่ยนผ่านจึงไม่ใช่เพียงเรื่องราวของการสิ้นสุดของอาณาจักรหนึ่งหรือการเริ่มต้นของอีกอาณาจักรหนึ่งแต่มันคือการหลอมรวมที่ทำให้ที่นี่เป็นดินแดนที่มีทั้งจิตวิญญาณขอมความเป็นลาวและความเป็นสยามอยู่ร่วมกันอย่างแนบแน่นจนยากจะแยกออกจากกันได้นี่คือเรื่องราวของการเปลี่ยนผ่านเรื่องราวที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นและยังคงสะท้อนให้เราได้ยินทุกครั้งที่ลมพัดผ่านปราสาทหินเก่าแก่ทุกครั้งที่เสียงแคนดังลอยข้ามทุ่งนาและทุกครั้งที่ชาวบ้านรวมตัวกันในงานบุญทั้งหมดนั้นคือบทพิสูจน์ว่าผู้คนที่นี่ได้หลอมรวมอดีตและปัจจุบันเข้าด้วยกันเพื่อสร้างรากเหง้าที่แข็งแรงบนแผ่นดินแห่งนี้ตลอดไปตอนการก่อตั้งบ้านเมืองบนผืนแผ่นดินที่เคยเป็นเพียงป่าใหญ่และทุ่งกว้างสุดสายตาผู้คนดั้งเดิมเคยพึ่งพาธรรมชาติล่าสัตว์หาของป่าทำไร่หมุนเวียนก่อนที่การเวลาจะนำพาให้ทุกสิ่งเริ่มเปลี่ยนแปลงนี่คือเรื่องราวของการก่อตั้งบ้านเมืองเรื่องราวที่ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนแต่เป็นผลลัพธ์ของการสั่งสมยาวนานทั้งจากการเรียนรู้การปรับตัวและการหลอมรวมของผู้คนหลากหลายเผ่าพันธุ์ร่องรอยแรกๆของการก่อตั้งบ้านเมืองเริ่มต้นจากชุมชนเล็กๆที่รวมตัวกันใกล้แหล่งน้ำสำคัญเพราะแม่น้ำคือสายใยแห่งชีวิตคือเส้นทางคมนาคมและคือรากฐานของการเพาะปลูกเมื่อผู้คนรู้จักการทำนารู้จักการเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างต่อเนื่องพวกเขาไม่จำเป็นต้องเร่ร่อนอีกต่อไปแต่เริ่มตั้งหลักแหล่งก่อร่างสร้างหมู่บ้านถาวรจากหมู่บ้านสู่การรวมกลุ่มใหญ่ขึ้นเกิดเป็นชุมชนที่มีการจัดการร่วมกันใครจะดูแลเรื่องน้ำใครจะเป็นผู้นำพิธีกรรมใครจะคอยปกป้องหมู่บ้านจากภัยภายนอกบทบาทเหล่านี้ทำให้เริ่มเกิดผู้นำและจากผู้นำก็ค่อยๆขยายเป็นหัวหน้ากลุ่มเป็นเจ้าผู้ครองในที่สุดการก่อตั้งบ้านเมืองมิใช่เพียงการรวมผู้คนแต่ยังเป็นเรื่องของจิตวิญญาณและความเชื่อทุกครั้งที่ก่อตั้งหมู่บ้านใหม่ต้องมีพิธีบวงสรวงต้องมีการขออนุญาตผีฟ้าผีแถนและผีบรรพชนเสาหลักเมืองหรือเสาไม้ศักดิ์สิทธิ์ถูกปักขึ้นกลางชุมชนเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการปกป้องคุ้มครองนี่คือการประกาศว่าเรามีบ้านมีเมืองแล้วเมื่อการเวลาผ่านไปอิทธิพลจากภายนอกก็เริ่มเข้ามามีบทบาททั้งจากอาณาจักรขอมโบราณที่นำพาศิลปกรรมและพิธีกรรมอันซับซ้อนทั้งจากชาวลาวที่อพยพลงมาจากล้านช้างรวมถึงอำนาจสยามที่เข้ามาสถาปนาการปกครองแต่ละเผ่าพันธุ์แต่ละวัฒนธรรมนำสิ่งที่ตนเองถนัดมาหลอมรวมเข้าด้วยกันขนบธรรมเนียมภาษาศาสนาทั้งหมดค่อยๆผูกพันกลายเป็นวิถีของผู้คนในดินแดนศรีสะเกษบ้านเล็กๆขยายเป็นหมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านหลายแห่งรวมตัวกันเป็นเมืองเล็กๆหลายเมืองผูกพันกันเป็นหัวเมืองจนในที่สุดดินแดนแห่งนี้
ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของรัฐใหญ่ ที่เรารู้จักกันในนาม สยามและประเทศไทยในปัจจุบัน การก่อตั้งบ้านเมืองจึงไม่ใช่เพียงการสร้างบ้านหลังแรก ไม่ใช่แค่การปักเสาไม้กลางลานดิน แต่เป็นการเดินทางอันยาวนานของผู้คน จากเร่ร่อนสู่การตั้งถิ่นฐาน จากหมู่บ้านเล็กๆสู่เมืองที่มีจิตวิญญาณและเอกลักษณ์ของตนเอง และทุกวันนี้แม้การเวลาจะพัดผ่านไปนับพันปีแต่รากเหง้าแห่งการก่อตั้งบ้านเมืองยังคงสะท้อนอยู่ในทุกวิถีชีวิต ทุกประเพณีและทุกถ้อยคำที่ผู้คนศรีสะเกษเอื้อนเอ่ยนี่คือเรื่องราวการก่อกำเนิดของบ้านเมืองของผู้คนและของรากเหง้าที่สืบทอดมาจนถึงวันนี้ตอนยุคอาณานิคมและความเปลี่ยนแปลงบนผืนแผ่นดินอีสานหลายร้อยปีก่อนหน้านี้ดินแดนศรีสะเกษยังคงเงียบสงบหมู่บ้านเล็กๆเรียงรายตามลำน้ำผู้คนดำรงชีวิตเรียบง่ายทำนาเลี้ยงสัตว์และสืบทอดประเพณีบรรพชนแต่โลกภายนอกเริ่มส่งแรงสะเทือนอำนาจจากอาณาจักรยุโรปกำลังขยายตัวพร้อมกับการค้าการเมืองและเทคโนโลยีใหม่ๆความเปลี่ยนแปลงจึงเริ่มคืบคลานเข้าสู่ผืนดินแห่งนี้ชาวบ้านเริ่มเห็นสิ่งแปลกใหม่จากคนต่างถิ่นผู้เดินทางไกลนำเอาสินค้าเครื่องมือและแนวคิดใหม่เข้ามาเส้นทางการค้าถูกสร้างขึ้นแม่น้ำและลำคลองกลายเป็นทางสัญจรที่คึกคักหมู่บ้านเล็กๆเริ่มรวมตัวเป็นตลาดและหัวเมืองบางแห่งเริ่มมีการปกครองแบบศูนย์กลางแต่ความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดเพียงด้านเศรษฐกิจวัฒนธรรมและสังคมก็ถูกหล่อล้อมใหม่ผู้คนต้องเรียนรู้วิธีปรับตัวระหว่างการรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมกับการยอมรับสิ่งใหม่ที่เข้ามาภาษาพูดเริ่มผสมกันประเพณีบางอย่างถูกปรับให้เหมาะกับยุคสมัยและศิลปะพื้นบ้านบางอย่างได้รับอิทธิพลจากต่างชาติทำให้ศรีสะเกษกลายเป็นจุดเชื่อมระหว่างอดีตและปัจจุบันในยุคอาณานิคมนี้การปกครองแบบศูนย์กลางเข้ามามีบทบาทหัวเมืองต้องรายงานต่อเจ้าผู้ครองใหม่ผู้คนต้องปรับตัวกับกฎหมายระบบภาษีและระเบียบใหม่แต่ในขณะเดียวกันชีวิตประจำวันของชาวบ้านยังคงดำเนินไปทุ่งนาป่าไม้และลำน้ำยังคงเป็นหัวใจของความอยู่รอดสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคนี้มิใช่เพียงการบังคับหรือการควบคุมแต่คือการผสมผสานระหว่างอำนาจภายนอกและภูมิปัญญาท้องถิ่นผู้คนเรียนรู้ที่จะรักษาตัวตนพร้อมรับสิ่งใหม่ที่จำเป็นต่อความอยู่รอดวิถีชีวิตที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคนเริ่มปรับตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปจนเกิดรูปแบบสังคมใหม่ที่ยังคงรากเหง้าดั้งเดิมอยู่ในหัวใจแต่สามารถยืดหยุ่นเพื่อรับโลกที่เปลี่ยนไปนี่คือยุคแห่งการเปลี่ยนผ่านจากหมู่บ้านดั้งเดิมของชาวลาวและขอมสู่สังคมที่ต้องเผชิญกับอำนาจอาณานิคมผู้คนไม่ได้สูญเสียรากเหง้าแต่เรียนรู้ที่จะหลอมรวมอดีตกับปัจจุบันสร้างความแข็งแรงให้วิถีชีวิตยังดำรงอยู่เมื่อเรามองย้อนกลับไปเราจะเห็นว่าทุกความเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในวันเดียวแต่คือเรื่องราวของหลายรุ่นหลายเผ่าพันธุ์ที่ร่วมกันสร้างรากฐานของบ้านเมืองและเป็นบทเรียนแห่งความอดทนความปรับตัวและความยืดหยุ่นของผู้คนแม้การเวลาจะผ่านไปนับร้อยปี
รากเหง้าที่ถูกฝังไว้ในผืนแผ่นดินยังคงงอกงามและสะท้อนให้เห็นถึงความเข้มแข็งของผู้คนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่และยังคงดำรงอยู่จนถึงทุกวันนี้นี่คือเรื่องราวของยุคอาณานิคมและความเปลี่ยนแปลงบทเรียนของอดีตที่ยังส่องสว่างในปัจจุบันตอนผู้คนและวัฒนธรรม4เผ่าบนผืนแผ่นดินศรีสะเกษดินแดนที่เคยเป็นทางผ่านของผู้คนหลายเผ่าพันธุ์หมู่บ้านเล็กๆเรียงรายตามลำน้ำทุกหมู่บ้านคือบทบันทึกแห่งอดีตสะท้อนรากเหง้าและวิถีชีวิตที่หล่อหลอมกันมายาวนานที่นี่เราได้พบ4เผ่าผู้คนแต่ละเผ่ามีเอกลักษณ์เฉพาะมีภาษาวัฒนธรรมและความเชื่อของตนแต่ละเผ่าไม่เพียงอยู่ร่วมกันแต่เรียนรู้ที่จะผสมผสานวิถีชีวิตและประเพณีเพื่อความอยู่รอดและการอยู่ร่วมกันเริ่มจากชาวกุยหรือชาวสวยเผ่าพื้นเมืองดั้งเดิมของดินแดนนี้ผู้รู้จักป่ารู้จักช้างและเคารพสิ่งเหนือธรรมชาติวิถีชีวิตของพวกเขายังสะท้อนความผูกพันกับป่าไม้เสียงแคนและการละเล่นพื้นบ้านคือบทเพลงแห่งชีวิตที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นต่อมาชาวเขมรผู้สร้างปราสาทและเมืองโบราณพวกเขานำศิลปะและพิธีกรรมจากอารยธรรมขอมความเชื่อและสถาปัตยกรรมยังปรากฏร่องรอยในวิถีชีวิตวัฒนธรรมของชาวเขมรผสมผสานกับคนท้องถิ่นทำให้เกิดเอกลักษณ์เฉพาะของภูมิภาคชาวลาวผู้เดินทางจากล้านช้างนำเอาภาษาประเพณีและวิถีเกษตรกรรมมาเผยแพร่หมู่บ้านลาวเริ่มก่อตัวตามลำน้ำการปลูกข้าวการทำบุญบ้านการละเล่นพื้นบ้านทำให้ดินแดนศรีสะเกษค่อยๆรับเอาวัฒนธรรมลาวเข้ามาและสุดท้ายชาวเยอและชนพื้นเมืองอื่นๆเผ่าที่มีรากเหง้าและวิถีชีวิตเฉพาะตัวมักตั้งถิ่นฐานใกล้ป่าและลำน้ำพวกเขานำความรู้เรื่องป่าไม้การล่าสัตว์และพิธีกรรมท้องถิ่นมาเติมเต็มวิถีชีวิตของ4เผ่าการอยู่ร่วมกันของ4เผ่าไม่ใช่เรื่องง่ายแต่การแลกเปลี่ยนความเข้าใจและการปรับตัวทำให้เกิดวิถีชีวิตแบบผสมผสานภาษาศิลปะประเพณีและความเชื่อถูกหลอมรวมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของศรีสะเกษทุกเทศกาลทุกพิธีกรรมล้วนสะท้อนการผสมผสานนี้เสียงดนตรีพื้นบ้านและพิธีกรรมทางศาสนาเชื่อมโยงอดีตเข้ากับปัจจุบันและเชื่อมโยงผู้คนทั้ง4เผ่าเข้าด้วยกันนี่คือบทเรียนสำคัญว่าผู้คนสามารถอยู่ร่วมกันได้แม้ว่าจะมีความแตกต่างทางเชื้อชาติภาษาหรือวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนและความเข้าใจคือรากฐานที่ทำให้4เผ่าคงอยู่และเจริญเติบโตบนผืนแผ่นดินเดียวกันเมื่อเรามองย้อนกลับไปเราจะเห็นว่าทุกหมู่บ้านทุกพิธีกรรมทุกเสียงดนตรีและทุกการละเล่นล้วนสะท้อนถึงความเข้มแข็งของผู้คนและความงดงามของการผสมผสานทางวัฒนธรรมนี่คือเรื่องราวของ4เผ่าผู้คนที่หลอมรวมอดีตกับปัจจุบันเพื่อสร้างรากเหง้าที่แข็งแรงและยังคงส่งต่อไปถึงคนรุ่นใหม่บนผืนดินศรีสะเกษที่เต็มไปด้วยชีวิตและวัฒนธรรมนี่คือเรื่องราวของผู้คนและวัฒนธรรม4เผ่าบทเรียนแห่งการอยู่ร่วมกันและความหลากหลายที่ยังคงดำรงอยู่จนถึงทุกวันนี้